เป็นไม่กี่ครั้งที่เห็นป๊าแบบเหมือนอึ้งแบบเหมือนรู้เลยว่าเขาอะจะร้องไห้แล้วอะมันเหมือนเป็นการแบบเขารักเขาคิดถึงอะรู้แล้วว่าป๊าคิดถึงมากอะไรอย่างเงี้ยนี่จะรูปอย่างเงี้ยพ็อกบามันจะมีแบบจุดล่องกะโหลกอะไรเงี้ยแล้วเรากลับมาแล้วรูปทุกวันมาแบบจำได้ว่าไม่หันร้องไห้เลยแล้วมันหลอนเลยขนลุกว่าพ็อกบามาเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ในใจผมก็คิดอยู่แล้วว่าพ็อกบามันรักผมมากเพราะฉะนั้นน่ะอาจจะมาเล่นแต่ว่าอาจจะไม่ได้แกล้งให้กลัวแต่ว่าแบบมาหาด้วยความรักแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยคือตัวเล็กลงแน่ๆแหละ1อย่างอันนี้คือเหมือนพ็อกประมาณช่วงขวบนิดๆคือจริงๆพ็อกบาเนี่ยกลับมาบ้านเราพักนึงแหละแต่ว่าทีเนี้ยผมก็พยายามคุยกับเมทัศน์เหมือนแบบเช็คความรู้สึกตัวเองก่อนเนาะว่ามันแบบเรากลับมาแล้วมันเป็นยังไงพอตอนเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเล่าได้แล้วเราเหมือนเราพร้อมที่จะเล่าแชร์เรื่องราวให้คนอื่นฟังได้แล้วโดยที่เราแบบมันความเสียใจมันแปลเปลี่ยนความทรงจำดีๆไปแล้วใช่ก็เลยแบบทำคลิปนี้ขึ้นมาแบบมาแชร์แล้วกันแล้วก็คนที่คิดถึงพ่อปาจะได้เห็นด้วยว่าแบบพ่อปาตอนนี้มันแบบถูกสตาร์ฟแล้วก็เป็นอย่างนี้ตอนแรกกลับมาเป็นไงบ้างคือจริงต้องย้อนกลับไปก่อนตอนแรกจริงๆเขาแบบเฉยๆคือไม่ได้อยากให้ทำ3คนไปทำไม่ได้อยากให้ทำเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเหมือนอยากจำพ็อกบาในโมเมนต์ที่เป็นพ็อกบาที่มีชีวิตแล้วรู้สึกว่าภาพจำในหัวเราชัดเจนอยู่แล้วบวกตอนนั้นมันเหมือนเป็นเพิ่งความเสียใจใหม่ๆแล้วรู้สึกก็อยากแบบก็เขาจากไปแล้วก็ให้เขาอยู่ในแบบในความทรงจำก็พออะไรอย่างเงี้ยคือวันที่พ็อกบาเสียมีการตกลงกันนิดนึงไม่ถึงว่ามันคนละความคิดนิดนึงก็หารือประชุมกันก็แนวประชุมมากกว่าแบบมันมีพี่เป้คนใช่ไหมมีเรา3คนมีเมทัศน์ผมแล้วก็พี่เป้แต่ว่าผมกับพี่เป้เทไปทางให้สตาฟเพราะว่าอันนี้มุมผมนะผมรู้สึกว่าคือยังไงพ็อกบาก็เสียไปแล้วเราก็เลยอยากแบบเก็บมันไว้นอกจากแบบมีคลิปมีรูปอะไรเงี้ยก็เลยอยากเก็บมันเป็นแบบเป็นตัวขึ้นมาเลยอยากรู้ว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงตอนนั้นเราก็ไม่รู้เพราะเราก็ไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อนแล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกด้วยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกันเราไม่รู้ผลลัพธ์เลยแต่ว่าเราอยากทดลองกับตัวเองดูแต่เขาที่ไม่อยากให้ทำเพราะเขารู้สึกแบบอย่างที่เล่าไปเนาะแต่สุดท้ายมันก็มีจุดที่คิดว่าแบบเหมือนความทรงจำของคนเรามันมีรูปแบบไม่เหมือนกันบางคนภาพชัดเจนอยู่ในหัวบางคนจำเป็นเสียงมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เลยรู้สึกว่าแบบการทำสตาร์ทก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งของการเก็บความทรงจำที่ทำให้ภาพชัดเจนสำหรับบางคนเลยเหมือนไม่มีคำพูดหนึ่งเหมือนเป็นภาพเสมือนจริงใช่แล้วเหมือนมาบอกว่าเนี่ยมารู้สึกว่าพ็อกบาไม่เหมือนใครแล้วแบบมันไม่มีอีกแล้วอะไรเงี้ยมาอยากเก็บไว้แต่ตอนนั้นก็เลยต้องคุยว่างั้นเราทำสตาร์ทแต่ว่าเราต้องรู้นะว่าแบบเหมือนความจริงคือพ็อกบาไปแล้วจิตวิญญาณมันก็แยกจากร่างไม่เกี่ยวกันอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือความทรงจำที่จะเก็บไว้เฉยๆก็เลยแบบอยู่จุดที่แบบคุยกันลงตัวแล้วก็แยกในแง่จิตวิญญาณพ็อกบาไปแล้วแหละแต่ว่าไม่ถึงร่างกายเขายังอยู่ใช่ไหมเราก็เลยแบบเอาไปทำซึ่งตอนนั้นเราไม่ได้เตรียมใจมาก่อนนะว่าพ็อกบาจะไปจำได้ว่าตอนนั้นเมทัศน์มาถึงก่อนเนาะแล้วคนแรกผมก็ตามมาแต่ผมเป็นคนสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเหมือนกันก็ลาพ็อกแล้วก็เสียใจหมายถึงว่าเสียใจให้มันไม่รู้มันอยู่ความเสียใจไปแล้วอยู่ดีก็มีความคิดนี้ขึ้นมาตอนแรกได้ยินตกใจเพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยอยู่ในความคิดมาก่อนเลยแบบไม่นึกเลยด้วยซ้ำเลยแต่พอมันตั้งสติได้มันคิดจริงๆก็อยากจะฝากทุกคนไว้นะเหมือนกับว่าบางทีนอกจากเรื่องของแบบคือเหมือนพอบ้าเสียมันก็เหมือนหรือสัตว์เลี้ยงเราเสียมันก็เหมือนคนในครอบครัวคนนึงเสียไปอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องความเป็นครอบครัวต้องช่วยให้ move on ก้าวไปต่อได้ก็คือต้องแคร์และใส่ใจในความรู้สึกของมาร์ทด้วยอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดว่าแบบอะไรที่ช่วยให้มาร์ทไปต่อได้ถ้าเกิดวิธีนี้แบบมันทำให้คนที่เลี้ยงเพราะว่ามาไปต่อได้ด้วยเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าเป็นข้อตกลงร่วมกันก็โอเคงงปะหาจุดตรงกลางที่ทุกคนจะแฮปปี้
ใช่ก็นั่นแหละจนตัดสินใจสตาฟก็หลังจากพ็อกบาเสร็จน่าจะประมาณ3 ชั่วโมงนะเราลาอะไรเสร็จปุ๊บก็มาคุยกันประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็เลยตัดสินใจโทรหาร้านเขาก็แนะนำเนี่ยให้เข้าห้องเย็นแช่แข็งไว้ก่อนจริงๆมันต้องแช่แข็งอยู่แล้วป่ะหมายถึงว่าต่อให้เราจะไปกรณีจะไปทำศพ ทำพิธี มันก็ต้องทำพิธีมันก็เป็นกลางคืนแล้วมันก็เลยต้องรอเป็นวันรุ่งขึ้นอยู่ดีประมาณนั้นนะก็เลยจะบอกว่าสมมุติว่าถ้าเป็นช้อยส์แรกถ้าใครจะเตรียมตัวเนี่ยก็คือต้องตัดสินใจเข้าห้องเก็บสภาพไว้เลยเก็บสภาพไว้ให้คงอยู่ที่สุดแล้วก็พาพ็อกบาไปส่งสิ่งที่เราให้เขาไปคือท่าประจำจำได้ว่าคือเราสามารถเลือกท่าได้ว่าเราอยากให้พ็อกบาเป็นท่าไหนเราก็เลยเลือกที่เป็นท่าเนี่ยเป็นท่าประจำที่แบบพ็อกมันชอบนั่งในบ้านแล้วก็มองเราเป็นท่านี้ที่ท่านี้มันชอบสุดแล้วก็มันต้องมีลิ้นออกมานะเป็นแบบแอคประจำมันแล้วก็ต้องเอียงหัวนิดนึงเอียงหูฟังเอียงหูแบบเหมือนแบบเวลาที่เราเล่นกับมันชอบเอียงหูฟังก็เลยเลือกเป็นท่านี้มีส่ง IG ให้พ็อกบาให้เขาไปดูด้วยเนาะเหมือนมันก็พูดยากคือตัวช่างเองเขาก็ไม่เคยมีโอกาสเจอพ็อกบาตัวจริงแหละเราก็ต้องพยายามให้เขารู้สึกว่าแบบอินเนอร์พ็อกบาเป็นยังไงเห็นโมเมนต์เห็นอินเนอร์ที่มันใกล้ที่สุดอะไรเงี้ยจำได้ว่าให้ไปแค่นี้เนาะแล้วก็ไม่ได้ขอรูปอัปเดตอะไรเลยแล้วก็มีแค่ถามไปว่าแบบเป็นยังไงถึงสเต็ปไหนแล้วอะไรเงี้ยประมาณครึ่งปีจนได้พ็อกบาแบบเวอร์ชันก่อนเสร็จแล้วเขาก็ถามพวกเราว่าแบบมีจุดไหนรู้สึกว่าแบบอยากจะแก้ไหมอะไรเงี้ยจำได้ว่าตอนนั้นคือรู้สึกว่าพ็อกบาผอมก่อนอย่างแรกคือเห็นชัดสุดคือผอมมันเหมือนมันน่าจะเป็นชั้นแฟตมันหายไปแล้วความฟูของขนมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนตอนที่แบบมีชีวิตอยู่นี่เหมือนเวอร์อาบน้ำอ่ะมันจะรีบนิดนึงเหมือนเวอร์อาบน้ำเสร็จจริงๆนี่คือหุ่นพ็อกบาที่เราอยากให้เป็นนะใช่เราพยายามลดน้ำหนักอยู่อันนี้เป็นโกช่วงลดน้ำหนักแหละแล้วก็หูนิดนึงตอนนั้นมันเหมือนเห็นภาพเหมือนหูสีมันจะดูสดเหมือนจริงพ็อกบามันจะมีลายขนอย่างเงี้ยคำเป็นอย่างเงี้ยตอนแรกสีจะสว่างกว่านี้ใช่มันสว่างไปแล้วก็ตัวลิ้นป่ะตัวลิ้นคือจริงๆอ่ะถ้าเอาให้เหมือนมันต้องมีน้ำลายไงแต่ว่ามันยากแล้วเป็นฝ้าอันนี้เราเลยเข้าใจเขาแล้วว่าแบบมันคงแบบถึงขีดจำกัดแล้วแต่ตาเหมือนเนาะตาเหมือนมากจริงๆตอนแรกเราเห็นภาพที่เขาส่งมาคือกล้องไม่สามารถถ่ายทอดแววตาตามนี้ได้อะไรเงี้ยแต่พอมาเจอของจริงอ่ะตกใจอ่ะไอ้ตาตกใจสุดสำหรับเขานะก็ตอนนั้นก็แก้แบบนิดนึงแก้เก็บดีเทลด้วยน่ะลงความเห็นกันแล้วก็ส่งมาบ้านแล้วก็แกะพร้อมกันจำได้ว่าแกะตอนคืนแกะท่อนหัวก่อนแล้วจำได้ว่าแกะมันเจอแบบตรงเนี้ยซึ่งมันเป็นเหม่งมันอะซึ่งปกติผมชอบแบบนี่จะรูปอย่างเงี้ยพ็อกบามันจะมีแบบจุดล่องกะโหลกอะไรเงี้ยแล้วเรากลับมาแล้วรูปทุกวันมาแบบจำได้ว่าไม่หันร้องไห้เลยเพราะว่าเหมือนกับได้จับเหมือนเดิมเลยคือฟิลตรงเนี้ยเหมือนมากคือถ้าใครเคยรูปตรงเนี้ยพ็อกบามันจะเป็นฟิลเนี้ยมันจะมีร่องหนึ่งที่แบบเข้ากับนิ้วเราแล้วมันแบบกลับมาหมดเลยก็เลยแบบโอ้โหขนลุกพอพ็อกบาไปอยู่บ้านเขาอะแบ็คกราวด์เป็นบ้านเขาอะมันไม่เหมือนความรู้สึกมันไม่ใช่แต่พอแบบเขามาอยู่ในตำแหน่งที่แบบเคยอยู่ในบ้านอะแบบตำแหน่งที่นั่งตอนนั้นก็แกะออกมาแกะตรงนี้แกะโต๊ะข้าวโซฟาตรงเนี้ยเหมือนมากคือความรู้สึกแม่งแบบกลับมาหมดเลยอะแบบตอนนั้นเป็นความแบบตกใจปนแบบความรู้สึกเก่าๆกลับมาเนาะมันเลยมีความแบบภาพทรงจำมันแฟลชแบ็กกลับมาแบบชัดไปหมดเลยเพราะว่าตอนนั้นมันก็ยังไม่ค่อยนานเท่าไหร่เนาะคือเราไม่ได้เอาไปไว้ในห้องนอนของบ้านเนาะผมเอาไปไว้ในห้องที่ผมดูทีวีเพราะว่าเราคือมันเป็นตำแหน่งที่ขึ้นบันไดจะเห็นยังไงก็เห็นช่วงแรกตกใจนิดนึงคือหมายถึงว่าความตกใจเชิงดีนะคือด้วยความมันแบบแสงสลัวกลับบ้านมันเหนื่อยทำงานเสร็จปุ๊บแล้วพอเปิดบันไดไฟตรงบันไดก็จะแบบตอนแรกจะสะดุ้งแม่ก็จะสะดุ้งแบบตกใจมันเหมือนอะแล้วมันจะรู้สึกว่าทำไมพ็อกบาไปนั่งตรงนู้นทำอะไรอยู่แล้วไม่มีเหตุการณ์ตลกวันนึงคือห้องนั้นอะมันจะมีนาฬิกาปลุกเครื่องนึงที่ผมเอาไปตั้งไว้มันจะเป็นนาฬิกาแล้วระบบมันอะคือมันจะมีปลุกด้วยวิทยุแล้วมีวันนึงนะมันไลน์มาแบบเหมือนแบบแพนิคมากนะไลน์มาว่าอะไรนะคือมาแล้วไม่อยู่บ้านไม่อยู่บ้านอยู่ดีๆอ่ะเขากลับมาบ้านจากทำงานเนี่ยกลับเข้ามาแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงดังมากก็ตกเพลงอัศนีวสันต์ป่ะเพลงอัศนีวสันต์เพลงอะไรนะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวรักเธออะไรประมาณนี้สักอย่างแล้วหาต้นตอเสียงไม่เจอแล้วงงว่าแบบก็ป๊าเปิดทีวีทิ้งไว้เหรอแล้วแบบป๊าก็นอนแล้วอะไรเงี้ยก็เลยค่อยๆย่องขึ้นไปข้างบนแล้วปรากฏว่าเพลงมันมาจากไอ้ห้องเนี้ยซึ่งเขาจำไม่ได้แล้วว่าห้องนั้นน่ะมันเคยมีนาฬิกาปลุกนึกออกว่าแม้ลืมมันเป็นของเขาใช่เขาคิดว่าสมาร์ททีวีมีใครไปกดสมาร์ททีวีเปิดเลยไอ้ทีวีก็ปิดอยู่ก็เลยเพลงมันร้องว่าเธอเหมือนไม่มีชีวิตแม่พี่จำเนื้อได้
แล้วมันหลอนเลยขนลุกแบบขนลุกว่าพอกบามาเล่นแล้วพอกบามาเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแม่บอกว่าขนลุกถึงหน้าผากเลยเขาตลกแล้วให้ว่าไปหาต้นตอเจอแล้วไม่ดึงปลั๊กออกไม่ตอนแรกไม่ดึงปลั๊กออกก็กดปิดแบบมือสั่นเลยนะก็ปิดแล้วก็แบบก็ตกใจนิดนึงอ่ะพอกบาเขาจ้องอยู่ใช่พอกบานั่งมองอยู่แต่ในใจผมก็คิดอยู่แล้วว่าพอกบารักผมมากเพราะฉะนั้นอ่ะพอกบาไม่เล่นไม่แกล้งอาจจะมาเล่นแต่ว่าอาจจะไม่ได้แกล้งให้กลัวแต่ว่าแบบมาหาด้วยความรักแน่นอนอะไรอ่ะแต่ว่าก็ใจสั่นอยู่นะแต่เราก็เดินลงมาแบบมานั่งแบบเตรียมอาหารให้ป้าเตรียมอาหารเช้าให้ป้าแล้วนั่งทำอยู่ในครัวสักพักอีกเพลงนึงดังขึ้นมาอันเนี้ยขนลุกถึงหน้าผากคือช็อตนี้แหละที่ขึ้นไปแล้วแบบยังเปิดอีกปิดไปแล้วด้วยปิดไปแล้วสนุกเหรอไม่ใช่เหมือนกดคือผมแบบมือสั่นแล้วผมหากดทุกปุ่มเลยให้มันหยุดอ่ะแล้วก็วิ่งขึ้นไปคราวเนี้ยดึงปลั๊กแล้วก็บอกพอกบาว่าอย่าเพิ่งมารอมัดกลับมาก่อนเรื่องนี้ตลกคือมันก็อยู่ห้องนั้นแหละคือตอนแรกก็อย่างที่บอกมันมีความตกใจแต่ว่าหลังๆมันชินแล้วก็มันจะเป็นสิ่งที่เราแบบเหมือนทำเหมือนทุกวันคือผมก็จะกลับมาทักทายมันตลอดเพราะว่าแต่ก่อนเวลาเรากลับมาเหนื่อยบางทีมีเรื่องอะไรที่ไม่รู้จะคุยกับใครบางทีก็ส่วนใหญ่คุยกับพอกบานะมันจะมาต้อนรับอยู่แล้วมานั่งคุยระบายความรู้สึกอัดอั้นหรือความดีใจก็บอกมันได้หมดเลยอ่ะอันนี้ก็แบบก็ยังทำอย่างนั้นอยู่คือมันอาจจะแบบปกติจะพูดออกมาเป็นคำพูดอ่ะบางทีนะมันคุยกับพ่อแต่ว่าทีเนี้ยมันก็ผมก็เดินเข้าไปมองแล้วมันก็จะแบบเหมือนวันนี้เหมือนเราอัปเดตประจำวันให้มันเป็นแบบว่าวันนี้แบบนู่นนี่นั่นอ่ะเหมือนเป็นความรู้สึกสรุปความรู้สึกประจำวันเนี่ยบอกมันอ่ะแล้วแบบมันก็ถามมันเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยพอสุดท้ายจนวันที่ตัดสินใจทำคลิปเนี้ยมันเลยเราอยู่ในจุดที่มันเป็นความรู้สึกบวกสุดๆคือจริงๆมีโมเมนต์นึงที่ขอเล่าคือป้ายังไม่เห็นแล้วมีวันนึงป้าก็นั่งอยู่ข้างล่างแล้วก็เลยแบบอุ้มลงมาแล้วก็บอกว่าป้าพกบามาแล้วอะไรเงี้ยแล้วเห็นป้ามองแบบเป็นไม่กี่ครั้งที่เห็นป้าแบบเหมือนอึ้งแบบเหมือนรู้เลยว่าเขาอะจะร้องไห้แล้วอะมันเหมือนเป็นการแบบเขารักเขาคิดถึงอะรู้แล้วว่าป้าคิดถึงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วป้าก็ลูบหัวแบบท่าลูบป้าจะอย่างงี้ใช่แบบจะลูบแบบทีรัวๆอ่ะเขาก็ลูบท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอะเป็นวิธีที่แบบรู้สึกว่าใช่ดีเนาะดีคือต้องบอกว่าพอกบาตั้งแต่เกิดมาพอกบาไม่ได้เป็นแค่แบบเป็นน้องชายเราในบ้านแค่นั้นคือพอกบาเป็นเพื่อนรักของเพื่อนผมเพื่อนมาร์ทเพื่อนมาเพื่อนป้าทุกคนที่เขาเคยเจออะไรเงี้ยแล้วทุกคนอ่ะคิดถึงแล้วพอทุกคนรู้ว่าพอกบากลับมาหลายคนก็มีโอกาสบางคนขับมาเลยเนาะขับมาเลยเพื่อมาแล้วแบบมันก็เหมือนกับทำให้เขาหายคิดถึงอ่ะเขาว่าคำทักอะชัดสุดคือหมายถึงว่าทุกคนน่ะจะทักเสียงที่เขาเคยคุยกับผมบ้างทุกคนจะด้วยน้ำเสียงนั้นในแบบเดิมแล้วเป็นเสียง2ที่ไม่เคยใช้กับใครมาก่อนทุกคนก็จะมาใช้กับพอกบาแล้วเสียงนั้นก็จะกลับมาท่าทางที่นั้นก็จะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นภาพนั้นนะอันนั้นน่ะเราแบบประทับใจรู้สึกแบบเหมือนมันก็เหมือนเป็นที่ที่ให้ทุกคนได้แสดงความรักอะเนาะเพราะว่าทุกคนมีความมีพอกบาในรูปแบบความทรงจำของตัวเองแล้วจริงไอ้เขาชอบโมเมนต์ที่เวลาแบบคนมาเจอพอกบาแล้วเรากลับมาทักแบบเดิมอ่ะมันดีอ่ะนั่นแหละก็ดีนะคือตอนแรกเราลังเลว่าผมอ่ะจะชวนเมทัศน์มาทำคลิปนี้ดีไหมแต่ว่าสุดท้ายอ่ะผมมั่นใจกับความรู้สึกผมกับเมทัศน์แล้วก็คนรอบตัวที่ได้มาเจออะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกบวกจริงๆก็เลยอยากลองหยิบมาเล่าดูแต่ว่ามันอาจจะแล้วแต่คนอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกครอบครัวแล้วแต่บ้านแล้วแต่เจ้าของนะแต่ว่าอันเนี้ยแค่ในมุมพวกผมแค่รู้สึกว่ามันก็มีส่วนที่ดีแล้วก็มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นกับสิ่งที่เราตัดสินใจทำตรงนี้ดี ก็สำหรับใครที่แบบอยากรู้อะไรเพิ่มเติมที่เราแบบอันนี้พยายามให้ข้อมูลมากที่สุดแล้วอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็พิมพ์ในคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้แล้วก็ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพราะเราอาจจะนึกไม่ครบนะว่าเผื่ออยากรู้อะไรอีกก็ถามเรา2คนมาได้เดี๋ยวจะเข้าไปตอบนะจ๊ะ